เฮ้ย พวกคุณรู้ไหม ตลอด600 ปีที่ผ่านมา มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เหล่านักถอดรหัสระดับโลก และแม้แต่ AI ที่ฉลาดที่สุดในปัจจุบัน ก็ยังไม่สามารถอ่านมันออกได้แม้แต่ประโยคเดียว มันคือต้นฉบับ Voynich Manuscript คัมภีร์จากยุคกลางที่เขียนด้วยภาษาปริศนาและตัวอักษรที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลภาษาใดๆบนโลกใบนี้เลย ข้างในเต็มไปด้วยภาพวาดพฤกษศาสตร์ที่ไม่มีใครเคยพบเห็น แผนที่ดวงดาวที่ไม่ตรงกับท้องฟ้าฝั่งไหน และกรรมวิธีการผลิตกระดาษหนังที่ยืนยันว่า มันถูกสร้างขึ้นจริงในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 15 มันคือคู่มือการแพทย์ของแม่มด บันทึกของมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นเพียงการหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ถูกวางแผนมาอย่างแนบเนียน ถ้าวันหนึ่งเราอ่านมันออก ความจริงนั้นอาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะ คิดว่าหนังสือเล่มนี้ซ่อนความลับหรือซ่อนคำโกหกเอาไว้